มันใกล้เกินไปเสียงมันแตกสวัสดีหน้าตาแจ่มใสเขาเรียกว่าไปเอาบุญไม่ใช่ไปทำบาปไปเอาบุญไปเอาบุญนี่บุญมันจะเกิดสัก9 อย่างเมื่อหลวงพ่อเป็นเด็กไปวัดมีเณรองค์หนึ่งเป็นที่น่าเลื่อมใสหลวงพ่อก็ไปกราบท่านพระองค์นั้นท่านบอกว่าเณรมาจากบ้านมาถึงวัดนี่กี่ก้าวเนี่ยโอ้นับไม่ถ้วนนั่นเลย9 นึงก็ได้บุญ9 นึงก็ได้บุญไม่ใช่9ไปทำบาปใจมาพิรึกสามเณรพูดเพียงแค่นั้นเกือบจะ100 ปีแล้วยังจารึกอยู่ในใจหลวงพ่ออยากจะให้จารึกพวกเราเนี่ยจะต้องมีจารึกไว้ในโลกนี้อะไรที่จะเป็นจารึกในโลกนี้ให้แม่นให้แน่นแฟ้นก็คือศรัทธาที่มานี่มาด้วยศรัทธาเมื่อมาด้วยศรัทธาแล้วก็9 นึงก็เป็น9 บุญเพราะฉะนั้นการทำบุญจึงเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ยากสามารถทำให้เกิดแสงสว่างได้ท่านทั้งหลายท่านทราบไหมว่านัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีแสงสว่างนั้นเราไปคิดเอาแต่เพียงแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์แสงตะเกียงแสงไฟฟ้าแต่ไม่ได้คิดถึงแสงที่มันเกิดขึ้นมาจากดวงปัญญาจริงๆถ้าแสงเกิดขึ้นมาจากดวงปัญญาจริงๆนะมันจะฝังสนิทลงไว้ในใจอย่างสามเณรเขาบอกหลวงพ่อเมื่อสมัยหลวงพ่อเป็นเด็กบอกว่าเณรบอกหลวงพ่อว่านี่คุณมาที่นี่ก้าวเอาบุญแท้ๆนะกี่ก้าวก็แล้วแต่มันก็เท่ากันก็ว่าให้แสงสว่างเต็มที่แสงสว่างนี้จะเป็นแสงสว่างส่องทางพระนิพพานหลวงพ่อไม่ได้ปรารถนาเพียงแค่สวรรค์เอาพระนิพพานทีเดียวเพราะฉะนั้นจึงได้เจออุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือโรคอัมพาตเมื่อตอนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นเด็กอยู่เป็นโรคอัมพาตทุกคนก็พากันเศร้าใจว่าชีวิตนี้คงจะไม่มีความหมายอะไรแล้วเป็นโรคอัมพาตแล้วถ่ายเองก็ไม่ได้รับประทานเองก็ไม่ได้ลุกเองก็ไม่ได้ปัดอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเรียกว่าถูกกรรมตัดขัดขวางเต็มที่หลวงพ่อก็อธิษฐานเอาว่าถ้า หากว่าข้าพเจ้าจะได้ปฏิบัติ
ช่วยงานพระพุทธศาสนาแล้วข้าพเจ้าจะถวายชีวิตข้าพเจ้าทั้งหมดนี้ให้แก่พระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนึกในใจว่าอย่างนั้นพอนึกในใจไม่กี่เวลาก็ปรากฏว่าตาพระเขาหนวดรุงรังเยอะเดินแต่ไม่ขับไม่เท้าเดินเท้าเปล่ามาถึงก็มานั่งที่หัวนอนหลวงพ่อบ้านนั้นเป็นบ้านสองชั้นตาพระเขานั่งลงท่านก็ถามทันทีว่าหนูสละชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนาใช่ไหมหลวงพ่อก็ตกใจนึกอยู่คนเดียวทำไมตาพระขาวไม่รู้ได้ตาพระขาวก็ว่าพอเขาพูดจบหลวงพ่อก็รับตาพระขาวว่าได้อธิษฐานเช่นนั้นจริงๆถ้าใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายจากโรคอัมพาตข้าพเจ้าจะยอมเสียสละชีวิตทั้งหมดถวายพระพุทธศาสนาจึงอยู่มาได้101 ปีแล้วอัมพาตพอหลวงพ่อรับบาตรตาพระขาวก็บอกว่ารับปากจริงไหมหลวงพ่อก็บอกว่ารับปากจริงทำได้ไหมบอกว่าทำได้ถวายชีวิตเลยทำได้แล้วลุงจะรักษาให้ตาพระขาวแกไม่มียาไม่มีอะไรทั้งสิ้นปากเปล่าเอาเปล่าลมปากเปล่าเพียง3 เพียงรับปากแล้วนะหลวงพ่อก็บอกว่ารับปากแล้วในที่สุดเมื่อตาพระขาวเป่าวันนี้ตอนเย็นตอนเย็นคืนวันนี้ลุงเช้าหายแล้ววิ่งปลอเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เมื่อวันคิดถึงเมื่อไรและตาพระขาวเป็นผู้ที่มาช่วยการที่จะช่วยให้หลวงพ่อมีประสิทธิภาพที่จะหาธรรมะเป็นก้อนเป็นกำเอาให้แก่ญาติโยมทั้งหลายนี่ไม่ใช่ง่ายเราจะต้องปฏิบัติตัวของเราให้สำเร็จเสียก่อนถ้าเรายังปฏิบัติตัวของเราไม่สำเร็จไปช่วยเหตุคนอื่นได้ไงเหมือนกับคนตกน้ำก็ตกน้ำก็ว่ายน้ำไม่เป็นคนไปช่วยก็ไปช่วยเป็นไม่เป็นตายทั้งคู่ไม่ได้อะไรแต่นี่ไม่ใช่เช่นนั้นตาพระขาวเป่าเพียงเท่านั้นไม่ต้องกินยาอีกแล้วจนกระทั่งบัดนี้เมื่อตาพระขาวเป่าหายแล้วก็มาคิดกับนึกถึงว่าเราจำเป็นจะต้องสนองคำพูดเล่นไม่ได้ไปเดี๋ยวพูดแล้วตายทันทีพอรู้รสแล้วว่าไอ้ความตายมันเป็นยังไงมันไม่หายใจมันทรมานเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปคิดถึงมันอีกเลยทำตามคำตาพระขาวพูดดีอธิษฐานตามคำตาพระขาวพูดไว้
ก่อนถ้าว่าเขาจะกลับไปถ้าว่าเขาก็หันหน้ากลับมาว่าหนูอธิษฐานจริงไหมบอกว่าจริงนะบอกว่าจริงพูดอะไรจริงทุกทีหลังจากนั้นก็อยู่ช่วยงานพ่อแม่มาตามธรรมดาเด็กบ้านนอกไม่มีอะไรนอกจากครอบครัวจะต้องช่วยกันทำมาหาเลี้ยงชีพหลวงพ่อก็เป็นนักประมงไปเที่ยวหาปูหาปลามาอายุเพียงแค่10 กว่าขวบสาบาปแล้วทำจนกระทั่งชำนาญวันแหก็ชำนาญดักไซก็ชำนาญตกเบ็ดก็ชำนาญเอาชีวิตเข้ามาเยอะแล้วทีนี้เราจะหยุดแล้วตั้งแต่อธิษฐานกันตามมาขอแล้วยุงตัวเดียวก็ไม่กล้าตบมันมากัดก็ไล่มันไปแต่ก่อนพอกายก็สะเพียต้นแบนเลยแต่พอรับตามาขาวแล้วตบไม่ได้ตบไม่ลงทีนี้ก็มันก็เป็นของแปลกเสียว่าเราจะต้องทำสมาธิเราจะต้องทำความเพียรให้ดียิ่งจึงได้พบว่าอาจารย์กองมาเจราปุญโญท่านเป็นผู้สอนท่านอาจารย์กองมาเจราปุญโญท่านบอกว่าเน้นกลัวตายไหมไม่กลัวครับจริงนะไม่จริงครับจริงไปด้วยกันถ้ากลัวตายไม่ต้องไปท่านชวนเดินทุดงค์ข้ามลงพญาเย็นสมัยนั้นอย่าบอกใครเลยมาลาเรียก็นั่นช้างก็นั่นเสือก็นั่นงูก็นั่นสารพัดที่มันจะอันตรายไปด้วยกัน9 องค์ไปสุดงค์เหลือหลวงพ่อองค์เดียว8 องค์ไปแล้วไม่รู้เนี่ยได้ข่าวว่าตายหมดแล้วหลวงพ่อยังอยู่ก็วันแรกเทหลวงพ่อต้องฝ่าฟันอยากเต็มที่ว่าจะไหวหรือไม่ไหวเมื่ออาจารย์ถามว่าใครกลัวตายไม่ต้องไปใครไม่กลัวตายแล้วตามเรามาหลวงพ่อก็ยกมือขึ้นเป็นคนแรกเลยแล้วก็ยกมือขึ้นด้วยกัน9 คน8 คนไปไม่รอดหลวงพ่อบอกว่าตายเพราะว่าสละแล้วต้องทำตามความอธิษฐานในวันแรกที่เข้าลงพญาเย็นไม่มีข้าวไม่มีอาหารไม่มีสิ่งอะไรทั้งสิ้นเคร่งครัดมากหมดไปวันหนึ่งไม่ได้กินข้าวหมดไปวัน2ไม่ได้กินข้าวหมดไปวัน3ไม่ต้องได้กินข้าวหมดไปวัน4ไม่ต้องกินข้าวหมดไปวัน5บอกว่าอาจารย์ถามว่าเนนไหวไหมเนี่ยไหวเอาไว้ไปการกินน้ำลูกเดียวแต่ว่าข้างในนั้นมันจนจะเป็นลมแล้วหน้ามืดแล้วพอ
ราะว่าไม่ใช่เดินเฉยๆต้องสะพายบาตรหลวงปู่ด้วยเดินเฉยๆมันอย่างแย่แล้วต้องสะพายบาตรด้วยสะพายบาตรด้วยเดินๆถอยๆไม่ได้เห็นช้างด้วยเห็นเสือด้วยเห็นหมดอาจารย์บอกว่าเห็นแล้วอย่าไปดูมันไอ้ธรรมชาติสัตว์แต่ไม่ว่าจะเป็นเสือร้ายว่าไม่สัตว์ร้ายใดๆก็ตามมันกลัวมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์กลัวมันหลวงพ่อก็ยอมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่าไอ้แบบนี้ไม่ไหวกลางคืนร้องเงาเสือนี่มันจะร้องเงาไอ้ช้างนี่มันจะร้องแปรดหลวงพ่อไม่รู้หรอกว่าเสียงอะไรเลยไม่กลัวเดินเช้าขึ้นมาถามอาจารย์บอกว่าหลวงพ่อครับเสียงอะไรเมื่อคืนนี้ก็เสียงเสือแล้วสิตกใจที่นี่กลัวแล้วกลัวมาแล้วไม่ได้รับประทานอาหารบอกแบกของหนักเดินทางไกล5 วันเต็มถ้าทั้งหลายลองคิดดูสิว่าเด็กน้อยอายุ14 ขวบ15 ขวบต้องมาเป็นอย่างนี้อาจารย์นี่ช่างใจเข้มแข็งจังไม่กลัวว่าลูกศิษย์จะต้องตายมันแน่ๆแล้วหมูหมึกแดกลงทุกวันพอได้5 วันผ่านไปเจอหลังคาบ้านใจมาเป็นกองไปรับบาตรมาเขาก็ไม่เคยใส่บาตรกันพวกชาวบ้านหลวงพ่อก็รับบาตรเหมือนกันกับเนรอื่นแต่ว่าตั้งใจว่าจะกินหมดบาตรเลยมันหิวเต็มทีนายศิษย์อาจารย์ก็บอกว่าตอนที่บิณฑบาตมาแล้วบอกว่าใครอย่าไปกินเกินเท่านั้นคำนะถ้ากินเกินเท่านั้นคำตายจริงๆด้วยเอาเราก็กลัวกินไม่เกินก็30 กรัมนี่คือผลที่ตั้งใจและอามาพาดก็หายจากวันนานจนวันนี้แล้วก็ได้รับทำคำสั่งสอนจากพระอาจารย์กองมา8 ปีได้รับคำสั่งสอนจากพระอาจารย์กองมา4 ปีได้รับจากพระอาจารย์มั่นปาศิลามันเมื่ออยู่กับพระอาจารย์กองมาแล้วพระอาจารย์กองมาก็บอกว่าต้องไปเรียนในสูงกว่านี้ก็เลยไปเรียนกับหลวงปู่มั่นที่จังหวัดสกลนครเดินไปตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีเดินไปมันไม่มีรถเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ยังไม่สงบมีแต่หลุมศพน่าหวาดเสียวเสร็จแล้วก็พ้นตลอดไปหลวงพ่อก็ชมน้ำใจอาจารย์หลวงพ่ออย่าโยมทั้งหลายที่หลวงพ่อเล่าวันนี้เป็นความจริงและหลวงพ่อต้องชมจากใจพระอาจารย์กองมาเจริญปุญโญว่าทรมานหลวงพ่อได้ถึงแค่นี้เอากันเกือบสิ้นลมหายใจแค่นี้
เอาจริงๆเพราะฉะนั้นโยมอย่าไปยนย่อท้อถอยทำไปเถอะเพราะว่าเมื่อทำสมาธิแล้วก่อนทำสมาธิมันจะมีการนึกความคิดเขาเรียกว่าอารมณ์เหล่านี้เราจะนึกพุทโธพอนึกพุทโธแล้วอารมณ์เหล่านี้มันจะหายไปหมดแล้วมันเหลือจิตเป็นหนึ่งพอเหลือจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิมันอะไรเกิดขึ้นความเยือกเย็นความเอิบอิ่มความซาบซึ้งความประทับใจเกิดขึ้นมาแทนอาหารเป็นอาหารที่ดีที่สุดในชีวิตสามารถเรียนเป็นข้อเป็นตอนเอามาสั่งสอนประชาชนสมควรแล้วที่เลยอธิษฐานจะช่วยประชาชนบอกว่าให้ทำสมาธิให้ทุกคนในโลกนี้จึงได้ตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพให้ประเทศไทยได้มีสถานที่ทำสมาธิมีเงินไว้ทำไมมีเงินไว้เพื่อทำให้ความสุขแก่ตัวของเราก็ศูนย์สมาธิที่หลวงพ่อตั้งขึ้นเนี่ยมันเป็นที่ทำสมาธิใครไปทำก็ได้สมาธิมานี่เงินทองใช้ไปก็หายไปแต่ว่ามาทำสมาธิแล้วทำแล้วไม่หายมันจะเป็นพลังจิตพอจิตเป็นหนึ่งแล้วมันก็เป็นสมาธิพอเป็นสมาธิแล้วมันก็ซาบซึ้งเอิบอิ่มประทับใจแล้วก็เกิดความเยือกเย็นเกิดความสบายใจให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความเห็นพบทุกวันนี้ไม่ใช่อื่นไกลเลยพระอาจารย์สององค์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แท้ๆพระอาจารย์กงมาจิราปุญโญศักดิ์สิทธิ์แท้ๆทรมานเด็กได้อายุแค่10 กว่าขวบมันน่าจะร้องไห้จะตายไปเต็มตาน้ำตาเก็บไว้ก่อนเอาสมาธิไม่รู้ละตายเป็นรายการในที่สุดก็พบทางเหมาะสมทำให้โยมตายเศร้ามาตั้งแต่สมาธิธรรมดาจนมาถึงสมาธิสูงสุดหายากที่จะทำเช่นนี้ได้เพียงแต่ว่าทำสมาธิเป็นยังไงได้บุญแล้วก็เลิกกันไม่มีการต่อเนื่องทำสมาธิหลวงพ่อมีการต่อเนื่องไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะว่าเมื่อพลังจิตเกิดขึ้นจากสมาธิแล้วพลังจิตจะเป็นสิ่งที่ไม่ตายดวงวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่ตายสมาธิที่มันได้มาจากความสงบนี้จะติดตนตามตัวเราไปตลอดกี่ภพกี่ชาติก็ตาม